สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาดูตัว CD player นะครับผมอันนี้ของยี่ห้อ Cambit นะครับผม Cambit Audio นะครับรุ่นนี้นะครับผมหลายๆคนบอกว่าอ่านโคตรเร็วครับผมก็เลยจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูว่ามันอ่านเร็วจริงหรือเปล่านะผมอันนี้ของสัญชาติอังกฤษนะผมของยี่ห้อนี้นะผมอันนี้ผมแกะฝาหลังให้ดูดีไซน์ข้างในนะผมเนี่ยนะครับผมเป็นระบบหม้อแปลงนะครับผมดูเหมือนเรียบง่ายนะผมแต่ว่าระบบภายในก็ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดูกับแผ่นมาสเตอร์นะครับผมจะให้ลองดูแผ่นมาสเตอร์ดูสิเสียงมันจะโอเคไหมหรือว่ามันจะอ่านเร็วแค่ไหนอ่ะนี่ครับโอ้โหเร็วจริงๆครับผมงั้นแผ่นมาสเตอร์นะทีนี้ผมลองกับแผ่นก๊อปธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยครับผมแผ่นซีดีคือรุ่นนี้นะครับผมอ่านได้เฉพาะ CD Audio เท่านั้นนะครับผมคือเป็นรุ่นเก่ามากแล้วแหละแต่ว่าประสิทธิภาพในการอ่านไฟล์นะครับผมสุดยอดจริงๆต้องยอมรับนะฮะเป็น CD Audio Compact Disc เท่านั้นที่อ่านได้นะผมเป็นตระกูล MP3 นี่อ่านไม่ได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับการถอดรหัสยังไม่สามารถอ่านตัว MP3 ได้นี่ผมจะให้ดูเนี่ยแผ่นลายๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับผมเป็น CDR พวกนี้นะผมที่เป็นแผ่นก๊อปนะเขาจะอ่านได้เร็วไหมให้ดู I can get patients' lab results, ไม่ถึง10 วิ blood ครับ and biochemistry through the health service intranet. No delays, no need to wait. ของเขาเจ๋งจริงๆครับผมไม่ถึง10 วิเลยนะฮะถาดสไลด์เข้าปุ๊บอ่านปั๊บเลยนะครับผมใครชอบนะผมก็หาซื้อไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังหาซื้อได้หรือเปล่านะฮะทุกวันนี้น่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นมือสองที่เขาปล่อยกันนะฮะถ้าใครชอบก็ลองหาซื้อมาเก็บไว้ครับผมรุ่นนี้นะดูสิครับภายในดีไซน์เขาดูดีมากเลยนะครับทั้งภายในภายนอกดูมั่นคงแข็งแรงแล้วก็เสียงเนี่ยอย่างนี้เลยครับผมชอบมากครับผมรุ่นนี้นะครับลองหาซื้อมาฟังสำหรับใครที่มีแผ่นสะสมแผ่นซีดีไว้เยอะๆนะผมรุ่นนี้ไม่ควรพลาดนะผมเจ๋งจริงๆครับ